mày tạm mai cơ tạm mai amon amon tạm mai để chấm mà đây thà lấy ông con anh vô lọt bị buộc nhom nhéคือดาวเมทหัวเนี่ยโมตาสะเนี่ยโมตาสะเนี่ยโมตาสะบ้านในทำเหมือนนึกได้เมทัวเมทัวเมทัวมวยเต้นบังมวยเต้นมันไตเป็นไอ้เลี้ยวไตตบไอ้เกยđóไตต่อยกับไอ้นี่เลี้ยวเต้นหนึ่งไก่หนึ่งเนี่ยอ๋อเนาะต่อยมาแต่โมนี้เมทัวมันตายทัวไปจะไปคนเลยโอ้ดึงมวยนี่เอาโอเคมาทามาแต่โมนี่คือมนุษย์ได้ไม่ทั่วเฮ้ยไม่ทั่วสมบูรณ์ไม่ทั่วเนี่ยโมตาฟังคือจังก็วิเกจานจิกรู้ไหนที่ต้องนั่งรอไม่แต่ดิ้นจิ้ว